นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลายทุกชีวิตจิตวิญญาณมนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าในทุกชั้นทุกภูมิตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมขอนอบน้อมต่อองค์มหาบารมีองค์พุทธะพระมหาพุทธะพระมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์พ่ออรหันต์ทั้งหลายโมหะคุรุครูบาอาจารย์ทั้งหลายองค์บรมครูทั้งหลายทรงได้โปรดเป็นประธานด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหลงปฏิเสธเพิกเฉยเมินเฉยลังเลสงสัยวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ต่อพระสัจธรรมต่อการปรงการวางต่อความหลุดพ้นทางใจต่อการนำพาเสียสละแห่งองค์มหาบารมีทั้งหลายกรรมบันไดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์กับองค์คุณเบื้องสูงด้วยธาตุขันธ์อันไม่บริสุทธิ์ได้เคยปฏิเสธประมาทปรามาสล่วงเกินตำหนิติเตียนได้เคยเบียดเบียนได้เคยทำร้ายต่อองค์พุทธะพระมหาพุทธะพระมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะพระอรหันต์ทั้งหลายโมเหล่าพุทธสาวกพุทธสาวิกาองค์บรมครูทั้งหลายโมเหล่าครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายวัดวาศาสนาต่อนักบวชทั้งหลายและต่อองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยขับไล่ไสโสมต่อเนื้อพุทธังกูลผู้มีอธิวาสนาโมสงนักบวชทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกจากที่อยู่อาศัยให้ออกจากป่าให้ออกจากถ้ำหรือสถานที่หนึ่งสถานที่ใดก็ตามกรรมบันไดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทปรามาสได้เคยล่วงเกินได้เคยอึดอัดขัดเคืองได้เคยน้อยอกน้อยใจได้เคยลบหลู่ดูหมิ่นได้เคยดุด่าว่าร้ายได้เคยตำหนิติเตียนได้เคยดื้อดึงดื้อรั้นหรือได้เคยทะเลาะวิวาทต่อองค์มหาบารมีต่อบิดามารดาต่อโมหะคุรุครูบาอาจารย์ต่ออุปชาอาจารย์ต่อองค์บรมครูทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยพึ่งพาอาศัยในเรื่องของสติปัญญาและในเรื่องของสัจธรรมทั้งหลายกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเบียดเบียนทำร้ายทำลายเคียนฆ่าพยาบาทจองเวรจองกรรมเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงกีดกันขัดขวางติฉินนินทาสร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันหรือได้เคยทำลายชีวิตอื่นทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหลายด้วยการใช้สารพิษใช้อาวุธจุดไฟเผาทำให้ขาดอากาศหายใจทำให้จมน้ำตายฝังทั้งเป็นหรือได้เคยทำแทนฆ่าเด็กทารกในท้องกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหลงตั้งเอาในธาตุในขันธ์แห่งตนได้เคยหลงปฏิบัติเอาได้เคยหลงเจริญเอาในสติทั้งหลายในสมาธิปัญญาในตบะฌานญาณทั้งหลายในฤทธิเดชอำนาจทั้งหลายแม้แต่ในพระนิพพานจนกลายเป็นตัณหาเป็นอุปทานในธรรมจนเกิดเป็นกรรมซ้อนธรรมซ้อนธาตุซ้อนขันธ์ทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยล่วงเกินมาแล้วได้เคยกระทำมาแล้วในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจะเจตนาก็ตามหรือไม่ได้เจตนาก็ตามข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมกราบขอสำนึกน้อมกราบขอขมากรรมอย่างหมดจิตหมดใจทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกๆกรณีการกราบพระรัตนาคุณพระรัตนตรัยองค์คุณพุทธาพระมหาพุทธาโมเราครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลทรงได้โปรดเป็นประธานยกโทษอโหสิกรรมในกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนับแต่การบัดนี้ด้วยเถิดสาธุน้อมอโหสิพร้อมกันอโหสิอโหสิอโหสิข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลับประกาศถอนการหลงตั้งเอาในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทางโลกก็ตามไม่ว่าจะทางธรรมก็ตามการหลงตั้งเอาการหลงปฏิบัติเอาการหลงยึดเอาในธาตุในขันธ์แห่งตนในธาตุในขันธ์บุคคลอื่นได้เคยหลงตั้งเอาในกามคุณทั้งหลายในรูปทั้งหลายในเสียงทั้งหลายในกลิ่นทั้งหลายในรสชาติทั้งหลายในการถูกต้องสัมผัสทั้งหลายในธรรมารมณ์ทั้งหลายขอประกาศสลับประกาศถอนการหลงตั้งเอาในโลกธรรมทั้งหลายในการเป็นอยู่ที่สุขสบายทั้งหลายในคำสรรเสริญเย็นยอทั้งหลายใน
ชื่อเสียงทั้งหลาย ในเกียรติยศชื่อเสียงทั้งหลาย ขอประกาศสลับประกาศถอน การหลงตั้งเอาในสติสมาธิปัญญาในตบะฌานญาณทั้งหลายในรู้ในเห็นทั้งหลายแม้แต่ในพระนิพพานที่เป็นกิเลสซ้อนธรรมเป็นอัตตาซ้อนธรรมเป็นโมหะในธรรมทำให้ไม่โปร่งไม่วางไม่คลายในตัวของมันเองทำให้วกวนในธาตุในขันธ์แห่งตนขอส่งคืนสู่เนื้อหาสัจธรรมคือความไม่ยึดติดสู่เนื้อหามหาสุญญตาคือความว่างอยู่แล้ววางอยู่แล้วนิพพานอยู่แล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอยู่แล้วปราศจากเงื่อนไขไร้ขอบเขตไม่เกิดไม่ดับไม่ติดไม่หลุดไม่ได้ไม่เสียไปตลอดกาลนานเถิดสาธุให้ตรงต่อเนื้อหาอย่าให้มันมีอัตตาไปซ้อนในธรรมอัตตาซ้อนธรรมก็คือยังไงก็สำคัญว่ามีผู้ติดผู้หลุดนี่แหละยังสำคัญว่ามีผู้พ้นหรือผู้ไม่พ้นเลยมีผู้ได้ผู้เสียนะคือมันยังมีตัวผู้มันยังมีผู้คือยังมีตัวไงแต่ที่จริงแล้วพระพุทธองค์บอกว่าทุกอย่างมันไม่มีตัวไม่มีตนนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนถ้าไปมีตัวได้อย่างนั้นอย่างนี้อยู่นั่นแหละหลงแล้วดิหลงคิดว่ามันเป็นตัวเราของเรายังมีขั้นนั่นขั้นนี่อยู่ว่ามีผู้ถึงวิมุตติถึงนิพพานอยู่เนี่ยคำว่านิพพานเนี่ยคือมันดับนิพพานก็แปลว่าดับกระแสความเล่าร้อนตัวที่เราหลงตั้งเอาเนี่ยเราวางมันได้เราดับมันลงแต่คือที่จริงมันก็ไม่มีเราหรอกเมื่อไม่มีเรานั่นแหละมันก็ไม่มีตัวตั้งเนี่ยคือไม่มีเรามันก็ไม่มีผู้ที่จะเอาอะไรนะความทะเยอทะยานความเล่าร้อนตัวจ้องที่จะเอาเนี่ยตัวที่จะไปพุ่งที่จะเอาน่ะมันดับลงไงตัวนี้แหละดับลงตัวนี้ดับลงนี่แหละคือความร้อนอกร้อนใจความอยากมันดับลงนิพพานก็เกิดขึ้นมาคำว่านิพพานก็คือความเย็นหรือว่าความดับของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงความเย็นความเบาความไม่มีอะไรนะเราตรงต่อเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาของธรรมเนี่ยมันอนิจจังอนัตตาอยู่แล้วไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอยู่แล้วเราฟังดูดีๆนะแค่ฟังแล้วเข้าใจนี่แหละเราจะคลายได้เลยคลายเป็นเลยฟังแล้วก็เข้าใจนะว่ามันไม่มีตัวไม่มีตนมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันไม่มีตัวไม่มีตนอยู่แล้วคำว่าอยู่แล้วคือมันเป็นอยู่แล้วมันสุญญตาอยู่แล้วมันว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนอยู่แล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของอยู่แล้วกายก็ไม่ใช่ของใครจิตก็ไม่ใช่ของใครจิตคือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของใครสิ่งเหล่านี้มันเป็นอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปทำให้มันอนิจจังอนัตตาอีกหรอกไม่ต้องไปพยายามวางมันอีกหรอกเพราะว่ามันวางอยู่แล้วมันว่างอยู่แล้วไงคือมันไม่มีตัวไม่มีตนอยู่แล้วเนี่ยมันวางของมันเองอยู่แล้วมันเกิดเองดับเองอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างค
คือมันว่างอยู่แล้วนี่แหละคำง่ายๆเท่านี้ฟังดูให้มันชัดเจนเนี่ยเข้าใจตอนนี้มันก็คลายออกตอนนี้แหละมันจะคลายออกยังไงกระแสความร้อนกระแสความทะเยอทะยานตัวตั้งมันก็เบาลงเลยมันไม่มีตัวที่จะเอาอะไรแล้วนะมันเลิกหลงแล้วเลิกหลงที่จะไปเอาแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีตัวไงมันไม่มีตัวที่จะไปเอาอะไรไม่มีผู้ที่จะวางหรือว่าผู้ได้นั่นได้นี่ไม่มีตัดคำว่าผู้ออกนั่นนะตัวผู้ตัวเมียน่ะนี่หลวงพ่อท่านบอกท่านหลวงพ่อประสิทธิ์ว่าตัวผู้ตัวเมียมันไม่มีผู้ที่จะไปเอาอะไรไงสติสมาธิตบะฌานญาณต่างๆเนี่ยถ้าคิดว่าจะมีตัวได้นั่นได้นี่อยู่นั่นแหละมันก็จะไปหลงทำเอาดิหลงทำเอาเมื่อเอานั่นแหละนั่นคือเป็นตัณหามันมีตัวไงคิดว่ามีตัวมีตนที่จะไปเอาแต่ที่จริงแล้วทุกอย่างมันไม่มีตัวไม่มีตนมันว่างอยู่แล้วมันเป็นสุญญตามันไม่มีตัวไม่มีตนเราสวดทำวัดเช้าไม่ใช่ตัวตนเนี่ยแล้วจะเอาตัวไหนไปได้จะเอาตัวไหนไปมีเอาตัวไหนมันไม่มีตัวแล้วจะเอาตัวไหนไปได้พวกที่บอกว่าได้ขั้นนั่นขั้นนี้ว่าได้วิมุตตินั่นวิมุตตินี่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละมันสำคัญว่ามีตัวคือได้มันไม่ตรงต่อเนื้อหาของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์บอกว่าไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีตัวตนรูปไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเรามันสุญญตาเนี่ยเราให้มันเข้าใจคำว่าสุญญตาสุญญตาก็คือความว่างเปล่าจากความหมายแห่งการมีตัวมีตนเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่ถ้าไปสำคัญว่าได้ขั้นนั้นขั้นนี้นั่นแหละมันไม่ใช่ว่ามันได้มันคือทิฏฐิมันได้ทิฏฐิอัตตามันได้มันมีตัวแล้วนี่แหละถ้าตรงต่อเนื้อหาเราเข้าใจโอ้มันไม่มีตัวอะไรตัวเราของเราไม่มีเมื่อตัวเราของเราไม่มีแล้วมันจะเข้าใจว่าโอ้ที่เราหลงทำไปเนี่ยหลงมุ่งที่จะเอาเนี่ยเพราะว่าเราหลงด้วยมันจะเข้าใจอย่างนี้เด็กเพราะว่าเราหลงว่ามันมีตัวมีตนโอ้เนี่ยเราจึงมุ่งที่จะเอาให้มันได้นั่นได้นี่เอาให้มันได้คนเราหนีวางทางโลกมาแล้วเนี่ยโลกไม่เอาแล้วก็มายึดเอาในธรรมตั้งเอาในธรรมตั้งเอาในธรรมเอาในธรรมมันก็แค่เปลี่ยนตัวเอาแต่สิ่งรากเหง้าของมันก็อยู่ที่ใจนั่นแหละไม่ใช่ว่าอยู่ทางโลกใจอีกดวงหนึ่งคิดอยู่ทางธรรมใจอีกดวงหนึ่งคิดไม่ใช่มันดวงเดียวนั่นแหละหัวใจตัวเดียวนั่นแหละเนี่ยมันก็แค่เปลี่ยนตัวเอาเฉยๆเปลี่ยนตัวเอาเปลี่ยนตัวยึดวางทางโลกแล้วก็หลงมายึดเอาทางธรรมมันก็เปลี่ยนตัวเอาตั้งเอามันก็ทุกข์กับการเอาเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าพุทธองค์บอกว่าเหตุของความทุกข์ก็คือตัณหาสมุทัยเหตุของทุกข์นะแต่ที่มันคลายเพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีอะไรตัวเราของเรามันไม่มีตัวไม่มีตนมันก็ใช้ชีวิตแบบเบาๆโอ้มันไม่มีอะไรที่เป็นเราเนี่ยตัวเราของเราไม่มีแล้วจะเอาตัวไหนไปเอาอยู่นั่นเนี่ยมันเข้าใจเลยแต่ถ้ามันไม่เข้าใจมันก็หลงจับหลงจ้องอยู่นั่นแหละถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยคือยังไงล่ะมันจะตัดตั้งแต่รากเลยรากแก้วนั่นแหละรากแก้วรากฝอยตัดหมดกิ่งก้านสาขาเดี๋ยวมันก็เหี่ยวก็แห้งก็ร่วงหล่นไปตามการตามเวลาตามธรรมชาติของมันตัดตั้งแต่เริ่มเลยมันตัดตั้งแต่เริ่มเพราะว่าเข้าใจมันแล้วนี่แหละธรรมะเนี่ยมันอาศัยสติอาศัยปัญญาเด้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอาศัยสติอาศัยปัญญาไม่ใช่ว่าเราจะไปทำเอามันวัวควายทำไร่ไถนาทำเอามันกับทำนาไม่ใช่เด้เราฟังดูดีๆนะ
ไม่ใช่ว่าจะไปทำเอาเหมือนกับทำนาถ้าไปทำเอาเหมือนกับทำนามันยังมีตัวเอาอยู่ไงมันยังไปเอาอยู่คิดว่ามันเหมือนกับปิงมาติดแล้วก็แจกปิงออกคิดอย่างนี้นะทำไมไม่แค่พลิกเดียวนะมันไม่มีทั้งปิงทั้งคนที่ถูกปิงจับนะมันไม่มีไงคนที่ถูกปิงจับก็ไม่มีปิงที่มาจับก็ไม่มีถึงมันจะจับมันก็ไม่ใช่เราอย่างนี้นะนี่คือมันไม่มีทั้งกายไม่มีทั้งจิตไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ทั้งกายไม่ใช่ทั้งจิตมันว่างเปล่าจากความหมายความเป็นตัวตนอันนี้ไม่ใช่ว่าพระองค์พูดขึ้นมาลอยๆแบบนี้นี่แหละพระองค์จึงให้เราพิสูจน์ไงพิสูจน์เราจะได้เข้าใจด้วยตนเองว่ามันไม่มีทั้งกายไม่มีทั้งจิตอย่างไรเราก็จะเข้าใจอย่างไรแบบนี้โอ้คนเราเกิดมาแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสุดท้ายตายไปแล้วมันก็เอาอะไรไม่ได้สักอย่างนะมันไม่เหลืออะไรนะมันไม่เหลืออะไรจิตก็เหมือนกันมันคิดหน้าคิดหลังคิดนั่นคิดนี่ข้าน้อยคิดทำไมไม่ตัดคำว่าข้าน้อยออกนะบ่มีคำว่าข้าน้อยมันก็จบก็มันก็แค่จิตไงจิตมันคิดได้ทุกอย่างอะไรความรู้สึกมันคิดนะมันคิดนั่นคิดนี่ได้หมดมันจะคิดเอายานอวกาศมันก็คิดดิแต่มันคิดเฉยๆนะแต่เราไม่ยอมเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ความเฉยๆของมันมันก็ไปยินดีกับมันไปยินร้ายกับมันไปมีอารมณ์ร่วมกับมันแต่การที่เราไปมีอารมณ์ร่วมกับมันก็เกิดมาจากรากเหง้าที่เราไปตั้งมันนั่นแหละไปกำหนดมันคือการกำหนดมันก็คือการจ้องดูมันดิกลัวว่ามันจะไปนั่นไปนี่จ้องดูมันเรื่อยๆจ้องดูมันเรื่อยๆจ้องไปจ้องมามันก็เหมือนกับเล่นกับมันนานแล้วแบบนี้เล่นกับมันนานๆเล่นไปเล่นมามันก็คุกคีกับมันแบบมันก็เล่นเหนียวอย่างนี้นะแต่ก่อนนี้น้ำตาลกับน้ำมันยังไม่เข้าไปหากันมันยังไม่คนแตกออกใส่กันแล้วมันแต่ก่อนมันแยกออกมันนี่มันเล่นกับมันมากๆนะคือพวกเล่นจิตพวกเล่นฌานนั่นแหละเล่นสมาธิเล่นจิตนะเพ่งจิตมากๆมันก็เล่นเหนียวไงมันเหนียวแบบนี้มันเหนียวมันก็เลยวางมันไม่ออกสักทีนะคือมันจะเลิกยึดไม่ได้คือมันจะเลิกสนใจมันเพราะว่ามันพยายามมันสนใจอยู่ตลอดเลยการที่จะทำให้มันเป็นสมาธิก็คือการคุมจิตไว้ดิมันจึงเป็นสมาธิได้คุมมันไว้นะข่มมันไว้คุมมันไว้คุมไปคุมมาคุมไปคุมมาก็เหมือนกับเราเล่นกับใครสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยเล่นป้าเล่นไปคุกคีกันไปนั้นจาก1 วันเป็น1 เดือนจาก1 เดือนเป็น1 ปีจาก1 ปีเป็นหลาย10 ปีมันก็เล่นกันไปนานๆมันก็คุกคีด้วยกันเลยคุกคีไปคุกคีมามันติดกันนะเป็นเพื่อนรักกันติดกันจะให้ทิ้งแบบนี้จะให้วางให้เลิกยึดนะเลิกเล่นหรือว่าเลิกไปสนใจกันมันเลิกยากเลยนี่แหละมันมาจากรากเหง้าตัวนี้มาจากรากเหง้าที่เราไปเพ่งดูจิตมากๆไปจึ้งจ้องต้องตั้งท่านว่าไปจ้องไปอะไรมันมากๆไปกำหนดมันมากๆที่จริงเนี่ยพระองค์บอกว่าให้เราเลิกยึดพระองค์เนี่ยบอกยอดมันแล้วได้บอกยอดของธรรมแล้วได้พระองค์บอกยอดของธรรมคือพระองค์นี่คือเป็นผู้พิสูจน์ไงเป็นผู้ค้นหาเป็นผู้พิสูจน์ตั้งแต่การออกบวชการไปฝึกกับอาจารย์อาราธดาบทอุทกาดาบทได้ฌานนั่นฌานนี่แล้วก็ได้สมาบัติ8เป็นยอดของสมาธิเลยเป็นโคตรของสมาธิเลยวันนี้พระองค์ได้สมาธิถึงขั้นนี้มันไม่หลุดไม่พ้นไม่ปล่อยไม่วางพระองค์ก็เลยมาทรมานตนจนลำบากการเข้ามาช่วงมาทรมานตนเนี่ยสมาบัติมันหายไปแล้วทรมานตนให้ลำบากพระองค์ก็ไม่ได้บรรลุธรรมอัฏฐกิมรฐานุโยค
พระองค์ไม่ได้บรรลุธรรมพระองค์ก็เลยมานั่งพิจารณาผ่อนคลายอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ปัญจวัคคีย์ทั้ง5คนนี้จากพระองค์ไปแล้วพระองค์ก็เลยเข้าใจเนื้อหาของธรรมโอ้มันอยู่ที่ตรงนี้เองเข้าใจสัจธรรมแจ่มแจ้งในสัจธรรมว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราของเราตัวนี่พระองค์ก็บอกว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวเราของเราวันนี้เวลาเรามาดำเนินตามพระองค์แบบนี้ก็จะไปทำอย่างพระองค์นะจะไปให้มันได้สมาธิอย่างพระองค์แล้วก็บางคนก็มาทรมานตนอย่างพระองค์ค่อยจะเข้าใจเหมือนกับพระองค์มันไม่ใช่เลยอันนั้นคือพระองค์เป็นผู้พิสูจน์เป็นผู้ค้นหาแล้วไงเป็นมหาศาสดาโลกแล้วไม่มีใครทำได้อย่างพระองค์เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ค้นพบพระองค์จึงเอามาบอกยอดสมัยพุทธกาลพระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนพูดแสดงธรรมให้แก่พุทธสาวกทั้งหลายฟังก็บรรลุตามเพราะว่าพระองค์แสดงตรงต่อเนื้อหาไงไม่ได้ให้ทำเอาไม่ได้ให้ทำเอาอย่างปัจจุบันเนี่ยคนก็เลยบรรลุกันมากเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือพูดแล้วตรงต่อเนื้อหาคือพูดยอดของธรรมเลยนะพูดยอดของธรรมะเลยเราไม่ต้องกลัวว่าเราเลิกยึดแล้วมันจะขาดสติมันยิ่งสติมีมากคือมันขาดสติเพราะอะไรเพราะว่าตัณหานั่นแหละความโลภความโกรธความหลงมันเข้าครอบนั้นมันจึงขาดสติได้แต่ถ้าโลภโกรธหลงมันก็เกิดจากอะไรก็เกิดจากจิตนี่แหละเกิดจากจิตถ้าเราไปยึดจิตอยู่เนี่ยมันก็ยังมีโลภมีโกรธมีหลงเหมือนเดิมนะเพราะเราไปยึดว่ามันเป็นเราได้แต่ถ้าเราเลิกยึดมันนะเท่านั้นแหละมันก็ไม่มีใครโลภไม่มีใครโกรธไม่มีใครหลงเลิกยึดมันก็ไม่ใช่ว่าไปทำตามมันนี่ถ้าไปทำตามมันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเลิกยึดหรือว่าไปขวางมันก็ไม่ใช่อีกไปทำตามมันก็ไม่ใช่ไปขวางมันก็ไม่ใช่คือช่างมันอย่างเดียวนั่นแหละแล้วแต่มันจะเป็นนี่คือเลิกยึดมันเห็นพระองค์เอามาบอกเนื้อหาของธรรมเป็นยอดของธรรมแล้วเนี่ยเราก็ให้ตรงต่อเนื้อหาเลยตรงต่อเนื้อหาของพระองค์เลยเมื่อเราเข้าใจแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นเราเราก็เลิกยึดถ้ามันยังไม่เข้าใจก็กลั่นกรองมันไม่ใช่ตัวเราของเราจริงหรือเปล่าถ้าสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวเราของเราทำไมเราบังคับบัญชามันไม่ได้ทำไมเราบอกมันไม่ได้บอกว่าจะแก่นะทำไมมันแก่บอกว่าอย่าเจ็บนะทำไมมันเจ็บบอกว่าอย่าตายนะทำไมมันตายก็เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเราสุดท้ายมันก็ตายกลับคืนสู่ธรรมชาติมันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยนี่แหละคือธรรมนะของพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อเราเข้าใจถึงตรงนี้แล้วมันไม่ต้องบอกหรอกว่าความรู้สึกภายในมันเป็นอย่างไรมันไม่ต้องไปสาธยายให้กันฟังหรอกคือมันเป็นปัจจัยตังแล้วมันจะเข้าใจแบบคือมันจะอยู่แบบโล่งๆนะเราไม่ต้องไปตั้งเอาหรอกว่าเราได้ขั้นไหนแล้วเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์หรือยังไม่ต้องนิพพานขั้นนั้นขั้นนี้ไม่ต้องเลยเราไม่ต้องไปตั้งเอาว่าเราจะได้ขั้นไหนแล้วเราอยู่สบายใจนี่พอแล้วแบบไม่ทุกข์ใจนะวางเป็นน่ะเท่านั้นแหละอะไรมากระทบก่อนมันแล้วไปตายวันนี้ก็ช่างตายวันหน้าก็ช่างนะตายวันไหนก็ยอมตายได้ทุกวันทุกเวลาถ้าถึงคราวถึงวาระเนี่ยยอมรับได้ทุกสิ่งทุกอย่างอภัยให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาอะไรมากระทบกระทั่งทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นแหละก็เป็นผู้ที่มีธรรมอยู่ในหัวใจแล้วตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องความทุกข์ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่มันจะพาให้เราเกิดความทุกข์ไม่ได้พยาบาทอาฆาตใครไม่ได้อิจฉาริษยาใครไม่ได้ไปกระแหนไม่ได้ไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้เท่านั้นแหละเท่านี้มันก็สบายใจแล้วดินี่ธรรมของพระองค์มีเท่านี้ไม่ต้องไปว่าจะได้ขั้นนั้นขั้นนี้หรอกไม่ต้องไปอุปโลกว่าโอ้เป็นอรหันต์แล้วกระดูกจะเป็นพระธาตุใสอย่างนั้นแก้วอย่างนี้ไม่เลยตายไปแล้วไม่รู้เรื่องหรอกนี่มันไม่รู้หรอกเราอย่าไปสำคัญอย่าไปคิดอย่างนั้นบางครั้งมันก็อุปโลกกันขึ้นมามันแสดง
เพื่อที่จะให้แค่เกิดศรัทธาเกิดศรัทธาแล้วยังไม่พอคนก็หลงงมงายด้วยในสิ่งที่อุปโลกกันขึ้นมาแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้ว่าไปขวางไม่ต้องไปขวางเขาหรอกหรือว่าไม่ต้องไปอะไรกับคือขวางก็ไม่ต้องไหลตามก็ไม่ต้องอย่างนี้นะก็ฟังก็ให้แล้วไปผ่านไปเพียงแค่ให้เราเข้าใจว่าธรรมของพระองค์เนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้นไงไม่ใช่ว่ากระดูกเป็นบ้าธาตุไม่ใช่ว่าจะให้ผิวพรรณอันหน้าผ่องใสอย่างนั้นมันไม่ใช่ถ้าคนเดินตากแดดเนี่ยโอ้ยมันขาวขนาดไหนมันก็ดำเลยก็แดดมันพาดำเลยมันเป็นเหตุของมันเลยเราอย่าไปคิดแบบนั้นคือเราเอาเฉพาะตัวเราเนี่ยแหละคนอื่นเราอย่าไปสนใจเลยเอาเฉพาะตัวเราว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราไม่ทุกข์เท่านั้นแหละถึงเวลากินก็พามันกินถึงเวลาทำงานก็พามันทำงานถึงเวลานอนก็พามันนอนแต่อย่าให้มันพาเราทำแบบนี้ถ้าให้มันพาเราทำแบบนั้นแหละเราจะไหลตามมันไงอะไรเกิดขึ้นมาเราก็จะไปยินดียินร้ายกับมันสิ่งใดที่มันเป็นทุกข์ใจเนี่ยสิ่งใดที่มันพาให้เราทุกข์เราอย่าไปคิดถึงมันเรื่องไหนที่มันคิดไปแล้วมันทุกข์ใจอย่าไปคิดคำพูดของคนเนี่ยเวลามันพูดมากระทบหูเราเนี่ยมันหยุดพูดก็ให้มันหยุดกับมันนั่นหรือว่าไม่ตั้งแต่มันยังไม่มาคำว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยก็คือมันไม่มีตัวมีตนอยู่แล้วไงตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่ใช่เราตาก็ไม่ใช่ตาเราหูก็ไม่ใช่หูเราจมูกก็ไม่ใช่จมูกเราลิ้นก็ไม่ใช่ลิ้นเรากายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราใจคือสิ่งที่รับรู้อารมณ์ก็ไม่ใช่เราสิ่งที่มากระทบน่ะมันก็แล้วไปผ่านไปเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรไงแค่ทุกคนเข้าใจว่าโอ้เกิดมาแล้วมันก็แก่เก็บตายแล้วลึกอยู่บ่อยๆเนี่ยโอ้สักวันหนึ่งเราก็ต้องตายแล้วตายไปแล้วก็เอาอะไรไม่ได้สักอย่างก็ไปดิ้นรนคนเขวที่จะเอาให้มันได้มันมีมันเป็นเนี่ยสุดท้ายมันก็เอาอะไรไปไม่ได้เมื่อสละออกมาบวชแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเลยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับภายนอกไม่ได้ไปสนใจกับบุคคลอื่นแล้วเนี่ยไม่ได้ไปคุกคีด้วยหมู่ด้วยคณะตัดภาระภายนอกเป็นผู้ออกจากเรียนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรียนแล้วนะนั่นแหละยิ่งอยู่ตัวคนเดียวแล้วแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปอะไรมันมากมายหรอกมีก็ช่างไม่มีก็ช่างมีพออยู่พอกินเข้าไปถ่ายออกก็พอแล้วเท่านี้แหละมันจะมีอะไรชีวิตให้ระลึกมันอยู่บ่อยๆมีสติระลึกว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่เจ็บตายตายไปแล้วก็เอาอะไรไม่ได้นะเกิดมาก็มันกับเกิดมาใช้กรรมชีวิตเรามันไม่มีอะไรนะมีแต่ความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีร้อยวันพันปีหมื่นปีแสนปีวันไหนก็ไม่เที่ยงสักวันคือมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงแล้วก็อนัตตามันเป็นอยู่แล้วกับทุกคนมันเหมือนกันหมดไม่ว่าพระว่าโยมไม่ว่าผู้มีศีลมากผู้มีศีลน้อยเนี่ยมันอนิจจังอนัตตาเหมือนกันหมดเนี่ยเรายุติทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเราจะจบเป็นให้เราจบเป็นเลิกหลงให้เป็นถ้าเรายังหลงอยู่มันก็จะเดินหน้าต่อไปไม่มีจบมีสิ้นสร้างภพสร้างชาติเกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีกมันไม่จบไม่สิ้นสักทียุติกรรมใหม่แล้วก็ขี้คายกรรมเก่าซะกรรมอะไรที่มันมากระทบกระทั่งเราก็แล้วไปซะอย่าไปต่อกรรมอย่าไปต่อกรรมต่อเวรปล่อยไปช่างมันแล้วไปใครจะเป็นยังไงก่อนแล้วไปช่างมันเท่านั้นแหละใจของเราอย่าไปผูกอย่าให้มันคาใจเท่านั้นแหละจบเลยนะขออนุโมทนา